PS4 มาแล้วนะอันนี้เป็น PS4 Slim ประหยัดไฟขึ้น 34% ขนาดเล็กลงกว่าเดิม31%นะก็ใครชอบแบบประหยัดไฟก็ซื้อตัวนี้มานะผมก็ประหยัดไฟแล้วตัว PS4 ก็มันเหมือนกันแหละจัดไปครับ Unboxing PS4ชาร์จนี่ก็เป็นสายUSB ชาร์จมั้งแล้วก็ข้างในเป็นเครื่องครับส่วนนี้ก็เป็นเครื่องด้านในผมมีตัวนึงแบบนี้รูปขนาดเล็กเส้นตีเส้นจังวะนี่เป็นใบรับประกันทีสิบนะครับโอเคครับผมPS4Slim ตัวเครื่องจะบางลงกว่าเดิมมีรูระบายอากาศดีกว่าเดิมตัวเล็กกว่าเดิมสวยมากตัวเครื่องสวยมากผมชอบแล้วกันใครสนใจก็ลองซื้อหามาได้นะสวยมากฟังก็มีอยู่มานี้มีหูฟังมีจอยมีรับประกันอะไรต่ออะไรผมบอกเอาไปหมดแล้วก็ขอจบคลิปมันแค่นี้ใครสนใจก็ลองซื้อได้เลยเครื่องเล็กดีแล้วก็ประหยัดไฟผมก็สุดยอดเลยครับเครื่องก็ประมาณ12,000เข้าแล้วก็10ครับเครื่องนี้ผมซื้อมา12,000เข้าแล้วก็10แล้วก็เกมอีก1,890เกมนี้เป็นฟิลหนึ่งอันนี้1,400ครับอันนี้เป็นภาษาไทยข้างหลังเลยนี่ภาษาไทยข้างหลังเนี่ยสมบัติทุกชิ้นล้วนมีค่าราคาของมันแต่นี้ไม่มีนะก็สุดยอดครับลองซื้อมาได้ขอบคุณครับขอจบคลิปนี้ครับ You're such a motivator.